อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสดใหม่จากห้องข่าว P News โดนจุกเลดีเจพลาดกุ้งหลังแซวแรงโยชีสุดต้านกระแสจนต้องขอโทษแฮชแท็กเซฟโยชิมาแรงมากในโซเชียลมีเดียหลายเว็บไซต์สะท้อนความไม่พอใจของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตส่วนหนึ่งกับคำพูดของดีเจพลากุ้งที่พูดในรายการ12ราศีว่าฟ้าเหลืองที่เมืองทองเพื่อแซวโยชิรินระดาธุรพันธ์รองอันดับ2มิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส2017ขณะพูดหยอกล้อกับหม่อมเอ็มอรรถพลเทศสัทวงศ์ขณะนั้นโยชิกำลังพูดคุยกับผู้ดำเนินรายการเกี่ยวกับดวงชะตาที่เปลี่ยนไปตามดวงดาวจังหวะนั้นหม่อมเอ็มพูดขึ้นมาว่าเอ็มเลิกกับแฟนโยชิเลิกกับแฟนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะโยชิอกกลับว่าถ้าหนูเลิกแล้วอย่าหนีหนูนะดีเจพลากุ้งที่นั่งอยู่ด้านหลังกล่าวแทรกขึ้นมาว่าพบกับละครเรื่องใหม่ฟ้าเหลืองที่เมืองทองคำว่าฟ้าเหลืองค่อนข้างกำกวมหรือตีความได้มากกว่าหนึ่งความหมายซึ่งปกติแล้วมักหมายถึงการมีเพศสัมพันธ์อย่างยาวนานเกินปกติแต่อีกความหมายเป็นการดูถูกกลุ่มชายรักชายและหญิงข้ามเพศเช่นกันผู้ใช้อินเทอร์เน็ตหลายคนจึงวิจารณ์ดีเจพลากุ้งอย่างหนักว่าใช้คำพูดและมีความคิดล้าสมัยและไม่ให้เกียรติผู้ร่วมรายการคนอื่นหลังจากนั้นดีเจพลากุ้งโพสต์รูปสีดำลงในอินสตาแกรมด้วยความน้อยใจว่าด่ากันเยอะขนาดนี้ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วการให้ความเห็นดังกล่าวทำให้กระแสความไม่พอใจทวีความรุนแรงขึ้นไปจนดันให้แฮชแท็กเซฟโยชิถูกพูดถึงมากขึ้นด้วยอย่างไรก็ตามดีเจพลากุ้งโพสต์ในเวลาต่อมาว่าตนขอโทษโยชิผ่านแชทในอินสตาแกรมแล้วและอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ติดใจอะไรนอกจากนี้ยังบอกด้วยว่าสิ่งที่ตนพูดในรายการไม่มีเจตนาดูถูกหรือเหยียดหยามเพศใดแต่ก็เป็นคำพูดที่ไม่ได้ไตร่ตรองก่อนจึงขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวและขอโทษทุกคนขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก.com ฝาก P New Facebook Page และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมห้องข่าว P News ทางมือถืออย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ